ในยามดึกคืนนั้นภายในกุฏิอันมืดมิดเสียงแมลงกลางคืนที่ปกติจะชวนให้สงบบัดนี้กลับคล้ายกับเสียงกระซิบเย้าหยอกภาพของฝ้ายยามย่อตัวลงไหว้หน้าอกหน้าใจที่ดุลดันเนื้อผ้าภาพนิ้วเลียวยาวของเธอที่สอดลงในขอบบาทวนเวียนเข้ามาในหัวใจของพระบวชใหม่ไม่หยุดหย่อนนี่มันอะไรกันทำไมจิตใจของเราถึงกระวนกระวายเช่นนี้จะทนไม่ไหวอยู่แล้วสายลมเอื่อยยามลุ่งพัดเอาความเย็นชื้นและกลิ่นไอควันไฟจากการเผาถ่านจางๆมาปะทะใบหน้าพระแดงหรืออดีตนายแดงชายหนุ่มวัย20ปลายๆที่ยอมพักงานบริษัทอันแสนวุ่นวายในเมืองหลวงมุ่งหน้ามาห่มผ้าเหลืองจำพรรษาณวัดป่าแห่งนี้วัดที่ห่างไกลความเจริญไม่มีแม้แต่ไฟฟ้ามีเพียงเสียงเลไลและแสงดาวเป็นเพื่อนยามค่ำคืน3 สัปดาห์แรกของการบวชพระแดงรู้สึกถึงความสงบอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อนในชีวิตจิตใจของท่านนิ่งสงบดังสระน้ำยามไร้คลื่นลมเสียงบทสวดมนต์และเสียงเท้าเปล่าที่เดินเหยียบย่ำลงบนใบไม้แห้งในขณะที่ออกบิณฑบาตนั้นคือสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวในมโนสัมผัสของท่านทว่าความสงบนั้นเริ่มสั่นคลอนขึ้นในเช้าวันหนึ่งนิมนต์ค่ะหลวงพ่อเสียงหวานใสปานน้ำค้างบนยอดหญ้าดังขึ้นหน้ากระท่อมไม้ท้ายหมู่บ้านพระแดงค่อยๆทอดสายตาลงต่ำตามพระวินัยแต่ภาพที่สะท้อนผ่านคลองสายตากลับยากที่จะสลัดหลุดเมื่อพบกับหญิงสาววัยรุ่นลูกของชาวบ้านที่ใส่เสื้อผ้าฝ้ายสีขาวนวลผ้านุ่งตีนจกปานีตกำลังประนมมือยกทัพพีตักข้าวใส่บาตรอ้าวโยมฝ้ายกลับมาเที่ยวบ้านหรือเจ้าค่ะหลวงพ่อพอดีช่วงหยุดยาวเข้าพรรษาฝ้ายเลยถือโอกาสลาพักยาวฝ้ายเพิ่งมาถึงเมื่อคืนเองเจ้าค่ะดีแล้วโยมแม่นิดไปทำบุญกับอาตมาทีไรก็บ่นถึงโยมฝ่ายทุกทีเอาละรับพรนะอายุวันโนสุขขังพระลังกลิ่นหอมอ่อนๆของแป้งล่ำผสมกับกลิ่นเหงื่อสาวจางๆค่อยๆลอยมาปะทะจมูกพระบวชใหม่ประกอบกับเรือนผมยาวสลวยที่ทัดอยู่ข้างหูและดวงตากลมโตที่แอบช้อนขึ้นมามองพระแดงเป็นพักๆทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงชั่วเสี้ยววินาทีแต่มันกลับประทับแน่นอยู่ในจิตของพระแดงอย่างน่าประหลาดทำให้จิตที่เคยว่างเปล่ากลับเริ่มมีรอยร้าวขึ้นวันต่อมาฝ้ายยังคงรอใส่บาตรที่เดิมเวลาเดิมพร้อมกับรอยยิ้มบางๆที่เหมือนจะเจือไปด้วยความเขินอายจากที่เคยเดินจงกรมอย่างมีสติพระแดงเริ่มรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังเดินเร่งฝีเท้าเพื่อให้ไปถึงจุดที่ฝ้ายเฝ้ารออยู่เร็วขึ้นอ้าววันนี้หลวงพ่อไม่มาหรือคะหลวงพ่อท่านมีกิจนิมนต์นะโยมรับพรนะพระแดงพยายามข่มจิตให้จดจ่ออยู่กับคำบริกรรมแต่ไม่ว่าจะต้านยังไงก็ยังสู้แรงของกิเลสไม่ได้มีหนำซ้ำสีกาฝ้ายก็เหมือนจะมีจิตปฏิพัทธ์กับท่านด้วยพรุ่งนี้หลวงพี่อยากจะฉันอะไรหรือเจ้าคะฝ้ายจะลงครัวเองเอาให้สุดฝีมือเลยแล้วแต่โยมเถิดอาตมาฉันได้หมดนั่นแหละฝ้ายยิ้มหวานให้กับพระแดงก่อนที่จะเดินขึ้นบ้านไปในยามดึกคืนนั้นภายในกุฏิอันมืดมิดเสียงแมลงกลางคืนที่ปกติจะชวนให้สงบบัดนี้กลับคล้ายกับเสียงกระซิบเย้าหยอกภาพของฝ้ายยามย่อตัวลงไหว้หน้าอกหน้าใจที่ดุลดันเนื้อผ้าภาพนิ้วเลียวยาวของเธอที่สอดลงในขอบบาทวนเวียนเข้ามาในหัวใจของพระบวชใหม่ไม่หยุดหย่อน
นี่มันอะไรกันทำไมจิตใจของเราถึงกระวนกระวายเช่นนี้จะทนไม่ไหวอยู่แล้วพระแดงพยายามตั้งสติพยายามกำหนดจิตเห็นหนอตามที่หลวงพ่อเคยสั่งสอนพยายามนึกถึงอสุภกรรมฐานนึกถึงความไม่เที่ยงของร่างกายแต่ภาพเนื้อนวลเต่งตึงและดวงตาคู่นั้นกลับเด่นชัดคมความจริงแห่งธรรมจนมิดชิดเหงื่อการของท่านไหลซึมตามแผ่นหลังใต้ผ้าจีวรยามนี้ลมหายใจของพระบวชใหม่เริ่มติดขัดและถี่กระชั้นจิตที่เคยเป็นสุขเพราะความสงบบัดนี้กลับร้อนลุ่มเล้าด้วยไฟแห่งกามารมณ์ที่เริ่มแผดเผานี่เราบวชมาเพื่อละกิเลสหรือมาตกเป็นทาสของสีกากันแน่พระแดงได้แต่ถามตัวเองในความมืดโดยที่รู้ตัวดีอยู่เต็มอกว่าพรุ่งนี้เช้าท่านก็ตั้งตารอที่จะได้เจอกับเธออีกครั้งสายลมยามย่ำลุ่งยังคงพัดเอื่อยแต่ความเย็นชื่นที่เคยร่มเย็นบัดนี้กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกเยือกอย่างประหลาดความจริงแล้วอาการกระวนกระวายดังเหมือนกับมีไฟลุกโชนอยู่ในอกของพระแดงไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอของจิตใจต่อการอารมณ์เพียงอย่างเดียวหากแต่มีมนต์ดำที่ถูกถักทอเอาไว้ล่วงหน้าโดยที่ท่านไม่ทันได้ตั้งตัวแกบ้าไปแล้วเหรออีฝ้ายนั่นพระนะเว้ยบวชห่มผ้าเหลืองอยู่วัดป่าแกจะไปหลงรักได้ยังไงเสียงมะลิเพื่อนสนิทวัยเดียวกันกระซิบกระซาบด้วยความตกใจแต่ฝ้ายก็เหมือนจะไม่สนใจอาการนั้นของเพื่อนเพราะตอนนี้ใบหน้าของฝ้ายถูกประดับเอาไว้ด้วยแววตาเย็นช่ำและหลงไหลฉันก็ไม่ได้อยากจะรักหรอกอิลิแต่ตั้งแต่วันแรกที่ฉันลงจากรถตู้กลับมาจากกรุงเทพฉันเห็นหลวงพี่แดงเดินผ่านหน้าบ้านสายตารูปร่างหน้าตาของท่านมันติดตาติดใจฉันจนนอนไม่หลับมา3 คืนแล้วฉันทนไม่ได้จริงๆกลัวว่าพอจบพรรษาท่านจะสึกแล้วกลับเมืองหลวงไปโดยที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฝ้ายกุมมือเพื่อนแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานอยากและความลุ่มหลงจนขอบตาเริ่มมองคล้ำเพื่อนมะลินั่งนิ่งไปครู่หนึ่งมองหน้าเพื่อนรักที่กำลังจมอยู่ในกองกิเลสก่อนที่ริมฝีปากจะค่อยๆเหยียดยิ้มบางๆถ้าแกอยากได้ขนาดนั้นฉันก็มีวิธีแต่แกต้องใจกล้าพอมะลิเอื้อมมือเข้าไปที่ข้างสะเอวนำขวดแก้วทรงขวดพริกไทยขนาดจิ๋วที่เหน็บเอาไว้ออกมาบนขวดมีสีผึ้งแห้งกลังติดอยู่ด้านในมีน้ำมันสีน้ำตาลเข้มข้นคลักอยู่ภายในทรงกลิ่นสาบหอมแปลกประหลาดชวนวิงเวียนออกมานี่คือน้ำมันพรายมหาเสน่ห์ของอาจารย์เขมรแถบชายแดนที่ฉันไปบูชามาเขาว่ากันว่าแค่ละอองของมันโดนผิวกายหรือได้กลิ่นปะทะจมูกต่อให้เป็นพระอรหันต์จิตแข็งแค่ไหนก็ต้านทานตัณหาไม่ไหวต้องร้อนรุ่มจิตใจจนอยู่ไม่ได้มะลิกระซิบที่ข้างหูฝ้ายพร้อมกับวางแผนการอย่างแยบคายแกต้องทำเป็นรอใส่บาตรตรงหน้ากระท่อมท้ายหมู่บ้านทำตัวเรียบร้อยเหมือนสาวชาวบ้านธรรมดาใสๆใส่เสื้อสีขาวนุ่งผ้าสวยๆใช้น้ำมันพรายนี่แต้มที่ร่องอกและปลายเล็บยามที่แกยกทัพพีตักข้าวใส่บาตรให้แกแกล้มทำเป็นช้อนตาขึ้นมองแล้วสอดมือลงไปใกล้ขอบบาตรให้มากที่สุดเพื่อให้กลิ่นและอิทธิฤทธิ์ของน้ำมันพรายมันพุ่งเข้าจมูกของพระแดงฝ่ายรีบรับขวดแก้วจิ๋วนั้นมาไว้ในมือความเย็นเยือกของแก้วถ่ายทอดผ่านฝ่ามือไปถึงหัวใจด้วยตัณหาและความหลงไหลกลับละลายความกลัวบาปไปจนหมดสิ้นฉันจะทำให้หลวงพี่แดงกลายมาเป็นผัวของฉันให้ได้ฝ้ายพึมพำกับตัวเองในความมืดและนั่นคือที่มาของรอยยิ้มหวานสายตาอ้อนวอนและกลิ่นหอมแปลกประหลาดที่ปะทะจมูกพระแดงในเช้าวันนั้น
มันไม่ใช่แค่กลิ่นของแป้งล่ำแต่มันคือน้ำมันพลายที่กำลังเริ่มออกฤทธิ์กัดกร่อนจิตสมาธิของพระบวชใหม่ให้ค่อยๆพังทลายลงทีละน้อยโดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าบาตรที่ท่านถืออยู่นั้นกำลังถูกผูกเอาไว้ด้วยสายสิญจน์แห่งคุณไสยเสียแล้วสายลมยามดึกกระหน่ำลงมาอย่างไม่มีท่าทีว่าจะหยุดแสงอสุนีบาทฟาดสว่างว่าบเป็นระยะเผยให้เห็นเงามืดของต้นไม้ใหญ่ในวัดป่าที่แกว่งไกวตามแรงลมเสียงฟ้าคำรามกลบได้กระทั่งเสียงแมลงกลางคืนภายในกุฏิไม้หลังเล็กพระแดงนั่งเพ่งเทียนไขดวงน้อยพยายามบริกรรมพระคาถาเพื่อต้านทานความร้อนลุ่มในอกที่นับวันจะยิ่งแผดเผาแต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูไม้ดังละลัวแทรกสายฝนพระแดงสะดุ้งออกจากสมาธิหัวใจของท่านเต้นระทึกผิดปกติท่านค่อยๆดึงจีวรขึ้นคลุมไหล่เดินไปแย้มประตูออกเบาๆภาพที่ปรากฏตรงหน้าภายใต้แสงฟ้าแลบทำเอาพระบวชใหม่ถึงกับชะงักงันสีกาฝ้ายในสภาพเปียกปอนไปทั้งตัวเหลือล่างซ่อนรูปภายใต้เสื้อผ้าแนบเนื้อชุ่มน้ำเผยเห็นสัดส่วนชัดเจนผมยาวสลวยลู่ลงตามใบหน้าเนียนใสหยดน้ำฝนเกาะแพ้ขอบตาดูน่าสงสารและเย้ายวนในเวลาเดียวกันสีกามาทำอะไรดึกดื่นค่ำคืนเช่นนี้พระแดงถอยหลังก้าวหนึ่งทดสายตาลงต่ำทันทีเพื่อความสำรวมพอดีฝ้ายฝนตกหนักมากเลยเจ้าค่ะรถเครื่องฝ้ายล้อหลุดดับอยู่ข้างทางพอดีเห็นว่าใกล้วัดเลยรีบวิ่งมาขอหลบฝนก่อนเจ้าค่ะน้ำเสียงของเธอสั่นพร่าดูน่าเห็นใจแต่มันไม่เหมาะนะสีกาอาตมาเป็นพระอยู่กุฏิรูปเดียวหลวงพ่อท่านก็ยังไม่กลับมาจากกิจนิมนต์สีการีบกลับไปเสียเถิดฝ้ายทำหน้าเศร้าช้อนสายตาชำปลือขึ้นมองพระบวชใหม่กลิ่นสาบหอมประหลาดของน้ำมันพลายที่ผสมมากับไอฝนเริ่มลอยละล่องชวนวิงเวียนแล้วหลวงพี่จะใจร้ายปล่อยให้ฝ้ายสาวน้อยตัวคนเดียวเดินตากฝนตากฟ้ากลับบ้านกลางป่ามืดๆคนเดียวหรือเจ้าคะคำพูดเล้าโลมและสายตาคู่นั้นทำเอาพระแดงจิตใจแกว่งไกวแต่สติส่วนสุดท้ายในผ้าเหลืองยังคงยึดเหนี่ยวไว้แน่นท่านสูดหายใจลึกก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดถ้าเช่นนั้นสีกาพักอยู่ในกุฏินี้ไปก่อนเถิดอาตมาจะออกไปนั่งสมาธิที่หอฉันจนกว่าฝนจะซาแล้วสีกาค่อยกลับไปพระแดงทำท่าจะก้าวเท้าแทรกตัวออกไปข้างนอกยอมตากฝนดีกว่าต้องอยู่ร่วมกุฏิกัน2 ต่อ 2ทว่าฝ้ายกับก้าวเข้ามาขวางเอาไว้ที่หน้าประตูฝ้ายกลัวฝ้ายไม่กล้าอยู่คนเดียวหลวงพี่อยู่เป็นเพื่อนฝ้ายก่อนไม่ได้หรือเจ้าคะถือว่าสงสารฝ้ายเถอะเธอยื่นมืออันสั่นเทาหมายจะไขว่คว้าจีวรแต่พระแดงเบี่ยงตัวหลบอย่างรวดเร็วสายตาของพระบวชใหม่วาวโลดด้วยความตั้งมั่นไม่ได้อาตมาเป็นพระมีศีลข้อห้ามชัดเจนสิกาอย่าทำเช่นนี้เลยเมื่อเห็นว่าใช้จริตมารยาและคำอ้อนวอนไม่ได้ผลสายตาที่เคยหวานซึ้งของฝ้ายก็เปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่งในพริบตาความหลงไหลจนมืดบอดบีบให้เธอตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่มีทางถอยฝ้ายล้วงมือเข้าไปที่ข้างสะเอวหยิบขวดแก้วจิ๋วที่บรรจุน้ำมันพลายมหาเสน่ห์ออกมาเธอเปิดจุกขวดอย่างรวดเร็วกลิ่นสาบหอมดำมืดพวยพุ่งฟุ้งกระจายไปทั่วกุฏิแคบๆในเมื่อพูดดีๆแล้วไม่ฟังหลวงพี่ก็ต้องเป็นของฝ้ายคืนนี้แหละยามที่พระแดงกำลังตะลึงกับกลิ่นและท่าทางนั้นฝ้ายก็ง้างมือแล้วก็ราดน้ำมันพายเข้มข้นทั้งขวดเข้าใส่กลางอกและจีวรพระแดงเต็มน้ำมันพลายสีเข้มซึมผ่านผ้าจีวรเข้าสู่ผิวกาย
ความรู้สึกร้อนระเบิดแล้วกับถูกน้ำกรดผสมไฟลวกผิวพระแดงสุดลงกับพื้นกุฏิทรมานจนต้องลงไปนอนดิ้นความทรงจำสติและศีลสมาธิที่เพียรสร้างมาพังทลายลงในเสี้ยววินาทียามที่พิษไสยศาสตร์มืดไหลซึมเข้าสู่หัวใจอย่างสมบูรณ์แต่ทันใดนั้นประตูกุฏิก็ถูกผลักออกเสียงดังปังทำให้กระแสลมเย็นและแสงสว่างของอำนาจบางอย่างแทรกเข้ามาตามมาด้วยเสียงท่องบทพระคาถาด้วยความขลังอัปเปหิสัพพะอุปัฏฐโววินาศสันตุเสียงบริกรรมคาถานั้นทำให้กุฏิไม้ทั้งหลังสั่นสะเทือนยามนี้รอบๆตัวของหลวงพ่อพลันมีแสงสว่างแห่งบุญบารมีพุ่งวาบออกมาทำให้พิษพลายมหาเสน่ห์ที่เคยแผดเผาพลันดับวูบลงดังไฟนรกที่ถูกน้ำพุทธมนต์เย็นจัดลาดลดพระแดงที่นอนดิ้นอยู่เริ่มคลายความทรมานลงพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดด้วยความสว่างวาบในจิตฝ่ายตกใจสุดขีดดวงตาฉายแววหวาดกลัวยามต้องบารมีธรรมของหลวงพ่อแต่ก่อนที่เธอจะทันได้วิ่งหนีขวดน้ำมันพรายที่แตกกระจายบนพื้นกลับส่งควันสีดำคลักพุ่งต้านสายลมเข้ามาครอบคลุมร่างของฝ้ายไว้ทั้งตัวร้อนฝ้ายร้อน เสียงกรีดร้องของฝ้ายฟังดูประหลาดมันแหลมสูงและทุ้มต่ำแทรกซ้อนกันหลายมิติแรงบาปกรรมจากการทำลายศีลของพระสงฆ์และการผิดสัญญามนต์ดำทำให้ผีพลายมหาเสน่ห์หลุดจากการจองจำของมนต์คาถาย้อนกลับเข้ามากัดกินจิตวิญญาณและสิงสู่ในร่างของเธอเองฝ่ายเอามือขวนหน้าขวนตาตัวเองจนเลือดอาบก่อนที่จะวิ่งเตลิดหายไปในความมืดมิดและสายฝนที่กระหน่ำลงมาเล่ากับฟ้าจะถล่มแล้วเวลาก็หมุนเวียนผ่านไปพระแดงยังคงจำพรรษาและปฏิบัติธรรมด้วยจิตที่บริสุทธิ์และมั่นคงยิ่งกว่าเดิมโดยมีบาทใบเดิมเป็นเครื่องเตือนใจถึงสติและพระธรรมวินัยส่วนสีกาฝ้ายไม่เคยมีใครได้พบฝ้ายสาวชาวบ้านผู้เรียบร้อยสวยงามคนเดิมอีกเลยชาวบ้านท้ายหมู่บ้านเล่าขานกันว่าฝ้ายกลายเป็นคนบ้าที่วันๆได้แต่เดินเล่ร่อนเสื้อผ้าขาดวิ่นพูดจาไม่เป็นภาษามนุษย์บางวันก็หัวเราะล่าบางวันก็ร้องไห้โฮด้วยความหวาดกลัวแต่เรื่องที่ชวนให้ผู้คนขนหัวลุกยิ่งกว่านั้นคือในคืนวันโกนหรือคืนที่ฝนตกหนักยามที่แสงจันทร์หรือแสงฟ้าแลบพาดผ่านกระท่อมรกร้างท้ายหมู่บ้านนั้นชาวบ้านบางคนมักจะเห็นร่างของฝ้ายที่บัดนี้กลายสภาพเป็นร่างของผีพลายเงาดำสนิทดวงตาสีแดงวาวโลดนั่งยองๆอยู่กลางทุ่งหญ้าใช้มือที่มีเล็บยาวดำสนิทคว้าจับกบเขียดและสัตว์เลื้อยคลานเข้ามากินสดๆเคี้ยวอย่างตะกะตะกามสาสมกับบาปของเธอที่คิดจะทำลายพระพุทธศาสนาให้แปดเปื้อน